สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่ในเกม Fishing Star World Tour ในเครื่อง Nintendo Switch นะครับ ผมจะมาเล่นเกมนี้ให้ดูนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมีความสนุกยังไง เกมนี้เนี่ยจริงๆออกมานานแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็มีโอกาสได้มาเล่นมันแล้วก็รู้สึกประทับใจกับเกมนี้มากเลยนะ เพราะว่าเป็นเกมตกปลาเกมแรกๆที่ผมเล่นในเครื่องนี้เลย โอเคเดี๋ยวเรามาดูเมนูต่างๆก่อนแล้วกันครับเมนูแรกเนี่ยก็จะเป็นเมนูการตกปลานะครับก็จะไปตกปลาตามสถานที่ต่างๆนะครับอันที่2คือฟิชบุ๊กครับฟิชบุ๊กเนี่ยก็จะมีข้อมูลปลาที่เราตกมาได้ทั้งหมดนะครับของแต่ละแมปที่เราไปตกมานะแบ็คคาร์ฟแกลสคาร์ฟโอ้โหปลาแบบแต่ละตัวล็อกแคทฟิชครับอันนี้ผมแปลได้นะปลาดุกหินน่าจะใช่อ่ะไวท์สปอตโอเค เมนูต่อไปเป็นเมนูมิชชั่นนะครับ คืออันนี้เราจะเอาไว้ปลดล็อกเบ็ดตกปลาเหยื่อตกปลาแล้วก็พวกเอ็นนะครับสายเอ็นต่างๆนะครับก็จะมาปลดล็อกที่จะบอกไงเนี่ยก็จะมีมิชชั่นพวกนี้ให้เราทำตามนะเพื่อปลดล็อกของเหล่านั้นออกมาให้เราได้นะต่อไปก็เป็นเมนูออปชันนะครับก็จะมี Play Style Health Game Setting Language Setting นะครับก็ทั่วๆไปแหละอันล่างเนี่ยอันที่5เนี่ยเอาไว้เล่นสำหรับ Joy-Con มินิเกมนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองไปตกปลาดูสักตัว2ตัวแล้วกันนะฮะผมเล่นจนเกือบจะจบแล้วนะแต่ว่าก็ยังปลดล็อกไม่หมดนะครับเพราะว่าปลาบางตัวผมยังตกไม่ได้นะมันตกยากมากเดี๋ยวผมจะลองไปตกที่แมปนี้ให้ดูแล้วกันครับเลือกเบ็ดตกปลาและเหยื่อตกปลาแล้วก็สายเอ็นก่อนนะครับทีนี้เรามีวิธีในการเลือกเบ็ดตกปลาเนี่ยเราจะเห็นว่าที่แมปนี้มันจะมีรูปปลาขึ้นใช่ไหมครับเนี่ยด้านขวามือของจอเนี่ยจะเป็นรูปปลานะปลาเหล่านี้จะเห็นว่าเป็นสามเหลี่ยมวงกลมอะไรพวกนี้ครับสามเหลี่ยมเนี่ยคือปลาไม่ค่อยสนใจนะครับวงกลมก็คือสนใจส่วนวงกลมซ้อนกัน2อันแบบนี้หมายความว่าปลาเนี่ยชอบเหยื่อตัวนี้มากนะครับโอเคผมจะลองไปอย่างนี้เลยแล้วกันเพราะว่ามันเป็นด่านแรกๆอ่ะยังไงก็ตกได้อยู่แล้ว นี่ครับมาแล้วโอ้โหยังไงดูภาพสวยงามมากนะสำหรับ Nintendo Switch เนี่ยแล้วก็วิธีการตกปลาของเกมนี้เนี่ยให้เราเหวี่ยงเบ็ดนะครับไปตรงที่มีเงาปลาว่ายน้ำอยู่เท่านั้นนะครับแล้วก็ดึงกลับมาครับปลาจะว่ายมากินเหยื่อเราเองอย่างอันนี้เนี่ยผมก็จะตกแถวนี้แล้วกันเนี่ยแค่ลงไปมันก็มาละกดเลยนี่ได้แล้วครับเกมนี้นี่ก็ไม่มีอะไรมากครับคือเราแค่เข้ามาตกปลาเฉยๆครับอันนี้เป็นแอคชั่นนะครับให้เรากดปลาตอนว่ายเข้ามาตรงวงกลมตรงกลางให้ได้นะครับ ยิ่งกดอยู่ตรงกลางมากเนี่ยระยะห่างเรากับปลาก็จะลดลงเร็วครับ Go Bay Eye Go Fit น่าจะอ่านอย่างนี้นะได้ New Record ได้ด้วยเดี๋ยวจะตกอีกสักตัวแล้วกันเอาแถวนี้ดูครับดูซิว่าจะได้ปลาตัวอื่นหรือเปล่าโยนไปทำไมเนี่ยไม่มีเงาปลาเฮ้ยตรงนี้แล้วกันครับกินดินั่นไงครับมาแล้วเรียบร้อยครับได้แล้ว Panda Go Fish ครับ โอเคคร่าวๆจะประมาณนี้ครับวิธีการเล่นแต่ว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นนะในเกมเนี้ยเพราะจะมีแอคชั่นต่างๆให้เราทำอย่างเช่นเมื่อกี้ครับที่กดปลาตอนอยู่ตรงกลางหรือว่าแม้แต่เป็นการขยับเบ็ดไปตามที่ตัวเกมบอกนะครับเพื่อลดการตึงของเส้นเอ็นนะเดี๋ยวผมจะลองเช็คแอเรียดูแล้วกันครับลองไปตกปลาทะเลดูบ้างเอาไงดีนะตกปลาฉลามดีกว่าครับอันนี้ผมจะมาตกบอลให้ดูแล้วกันนะ ตกบอลเนี่ยก็จะตกยากกว่าปลาทั่วไปอยู่แล้วแหละครับเพราะมันเป็นบอลแล้วก็มีขนาดใหญ่ครับแล้วก็แรงดึงเบ็ดเนี่ยบางทีแบบโหดึงแป๊บเดียวเอ็นเราขาดเลยแต่เกมนี้ผมว่ารู้สึกว่าข้อเสียมาอีกอย่างหนึ่งคือมันโหลดนานนะครับอย่างแมปนี้เนี่ยภารกิจของเราคือให้ตกเป็นซี่เกรดไวชาร์คครับปลาฉลามขาวคลั่งแต่ว่าก่อนจะตกเนี่ยอันดับแรกที่ต้องทำเลยก็คือเราต้องมาเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับอันนี้ฉลามชอบแล้วก็เลือกเบ็ดตกปลาอันใหม่ด้วย ผมก็อันนี้แหละ
เรียกได้ว่าโกงมาเลยแหละเพราะใช้เบ็ดตัวโหดมาตกมัน มันอยู่ไหนวะนี่ครับสังเกตไหมว่าบอสเนี่ยจะเป็นตัวสีทองครับแล้วก็ตาสีแดงนี่ครับเราก็แค่โยนไปใกล้ๆมันเท่านั้นแหละปึ๊บอ้าวเอาใหม่ มาดินั่นครับมาแล้วกินแล้วโอ้ยกับขาดคือทริคอีกอย่างที่จะแนะนำสำหรับคนที่คิดจะเล่นเกมนี้นะครับพยายามกดหัวเบ็ดให้ต่ำลงไว้นะครับเพราะจังหวะที่ปลาดึงแรงๆเนี่ยเราจะกดลงไม่ทันนะปึ๊บนี่ครับแอคชั่นแบบนี้ก็คือลดความตึงของเส้นเอ็นได้นะครับปึ๊บจังหวะที่ปลาว่ายน้ำหนีเนี่ยแล้วมีน้ำกระเซ็นขึ้นมาเนี่ยพยายามอย่าดึงนะครับมันทำให้เบ็ดเราขาดง่ายๆเลยนะอีก3 เมตรครับใต้ตัวแล้วมาดิโอ้โหเข้ามาได้แล้วเข้ามานี่ได้ตัวแล้วครับบอสตัวสีชมพูสวยงามมาก Fancy Great White Shark ครับปลาฉลามขาวโอเคคร่าวๆจะประมาณนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองไปตกแมปสุดท้ายดูแล้วกันผมกดผิดเมนูว่ะ ต้องกด Change Area เดี๋ยวไปเลือกกับ Airship ซะงั้นผมจะไปตกบอสตัวสุดท้ายดูเลยแล้วกันครับว่ามันจะตกยากแล้วก็ใช้เวลานานขนาดไหนนะเขาก็จะให้เราตกปลาฉลามวาฬตัวนี้ครับรอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับอาจจะหลายแป๊บได้แหละ เดี๋ยวผมหามันก่อนครับว่ามันอยู่ตรงไหนนี่ไงอยู่นี่ครับฟึบอ้าวไม่ได้ว่ะได้แล้วครับมันสนใจเหยื่อเราแล้วปักโอ้โหเฮ้ยจะขาดผมว่าตัวนี้ผมเล่นมาน่าจะใช้เวลาตกนานที่สุดในเกมแล้วแหละครับถ้าไม่นับพวกปลาที่แบบเป็นปลาพิเศษนะที่ไม่ใช่บอสนะครับปลาเหล่านั้นก็ตกยากนะครับใช้เหยื่อเฉพาะแถมการจะจับมันได้เนี่ยบางทีมันก็ไม่มีเงาขึ้นให้เราไปตกนะครับถ้าอย่างปลาทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นเงาบนน้ำใช่ไหมเราสามารถรู้ว่าปลาตัวนี้อยู่แถวนี้แต่ปลาพิเศษเนี่ยบางทีมันก็ไม่มีเงาขึ้นบนน้ำนะครับเราต้องสุ่มไปเองสุ่มโยนเบ็ดไปเรื่อยๆครับว่ามันจะกินตรงจุดไหนเอาเฮ้ยโอ้เกือบขาดแน่ตกบอสตัวนี้นี่คือแบบต้องใจเย็นมากๆแล้วก็รีบดึงมากไม่ได้นะครับขาดแน่นอนเพราะตัวใหญ่มากจริงๆครับบอสตัวนี้เดี๋ยวพอตกได้เนี่ยเดี๋ยวมาดูขนาดกับน้ำหนักนะครับว่าขนาดเท่าไหร่ได้ตัวเรียบร้อยแล้วครับดูขนาดซะก่อน เป็นไงดูน้ำหนักตัวครับ1,900ไม่ใช่ดิ19,421กิโลครับตัวใหญ่เบิ่มๆมากโอเคครับเกมนี้เนี่ยคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะผมก็จะมาเล่นให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดใครชื่นชอบเกมตกปลาเนี่ยผมว่าก็แนะนำให้ลองซื้อมาเล่นนะครับก็สนุกดีแล้วนอกจากนั้นเนี่ยมีลูกเล่นอื่นๆอีกนะอย่างเช่นการถอดจอยคอนทั้ง2ข้างเนี่ยมาเป็นเบ็ดตกปลาให้เราได้ด้วยนะครับข้างนึงเป็นคันเบ็ดข้างนึงเป็นลอกนะครับผมลองเล่นแล้วก็สนุกดีครับเรียกได้ว่าได้เป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วยครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปสั้นๆไม่ยาวมากนะครับก็น่าจะจบเท่านี้แหละครับถ้าเกิดชื่นชอบยังไงเนี่ยอย่าลืมกดติดตามผมไว้นะครับแล้วผมจะมาอัปเดตคลิปใหม่ๆให้ดูต่อไปแล้วกันคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ